บนโซเชียลแชร์ 10 อาการสัญญาณของโรคเบาหวานตั้งแต่ปัสสาวะบ่อย หิวบ่อย น้ำหนักลด แผลหายช้าไปจนถึงติดเชื้อราบางชนิดได้ง่ายชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรคต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับอาการของโรคเบาหวานที่แชร์กันนี้จริงไหมครับจริงครับก็เบาหวานนะครับนิยามก็คือน้ำตาลสูงในเลือดก็จะเป็นอาการจากน้ำตาลสูงครับ10 อาการของโรคเบาหวานที่แชร์กันมีดังนี้ครับ 1. ปัสสาวะบ่อยอันนี้จริงครับก็เบาหวานเกิดจากน้ำตาลสูงในเลือดเมื่อน้ำตาลสูงในเลือดก็ต้องกรองมาทางปัสสาวะก็ทำให้ปัสสาวะกลางคืนแล้วก็ปัสสาวะบ่อย 2. น้ำหนักลดนี่จริงอยู่แล้วครับเบาหวานเกิดจากภาวะอินซูลินไม่เพียงพอหรือภาวะต้านอินซูลินก็ทำให้น้ำตาลมันใช้ในเซลล์ไม่ได้ก็ทำให้ผอมลงเรื่อยๆแล้วก็น้ำตาลที่ลอยในเลือดก็จะรั่วออกทางปัสสาวะก็ทำให้น้ำหนักลงส่วนใหญ่เบาหวานที่น้ำหนักลดเนี่ยมักจะเป็นในคนที่เป็นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ 3. หิวบ่อยกินจุบจิบอันนี้ถูกต้องครับเนื่องจากว่าในเซลล์ร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้ก็จะเหมือนขาดพลังงานนะครับก็จะทานบ่อยแต่น้ำหนักก็ลดนะครับ 4. มีปัญหาผิวหนังมีรอยดำคล้ำที่คอหรือใต้รักแร้รอยค้ำที่คอก็เป็นลักษณะของภาวะต้านอินซูลินนะครับถ้าใครมีรอยค้ำที่คอรอยค้ำที่รักแร้เนี่ยบอกถึงว่าเบาหวานเป็นค่อนข้างรุนแรงมีภาวะต้านอินซูลิน 5. บาดแผลหายช้าเบาหวานเป็นโรคของหลอดเลือดที่ไม่ดีเนื่องจากว่าน้ำตาลที่มันสูงในเลือดเนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายที่ไม่ดีทั้งหลอดเลือดขนาดเล็กและหลอดเลือดขนาดใหญ่นะครับหลอดเลือดขนาดใหญ่ที่ไปเลี้ยงบริเวณเท้านะฮะบริเวณแผลก็นำออกซิเจนไปเลี้ยงบาดแผลเลี้ยงน้อยลงก็ทำให้แผลหายช้า 6. ติดเชื้อราได้ง่ายใช่ครับเบาหวานก็ทำให้ภูมิต้านทานต่ำลงก็จะติดเชื้อง่ายขึ้นเชื้อราก็เป็นส่วนหนึ่งครับ 7. อ่อนเพลียก็มีอ่อนเพลียอยู่แล้วครับอ่อนเพลียก็จากหลายสาเหตุเช่นเบาหวานสูงในเลือดความเข้มข้นของเลือดก็จะมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เวียนศีรษะอ่อนเพลียแล้วก็มีหนำซ้ำนะครับน้ำตาลที่สูงขึ้นขับออกทางปัสสาวะมากขึ้นทำให้น้ำในร่างกายน้อยลงเกิดภาวะขาดน้ำ 8. เขาแชร์ว่ามองไม่ชัดเห็นแสงวูบวาบอันนี้ก็เป็นอาการของเบาหวานที่เริ่มมีข้อแทรกซ้อนทางตานะครับเบาหวานเป็นโรคของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงตาที่เสื่อมก็ทำให้เห็นภาพลอยในตาได้นะครับประสาทตาเสื่อมทำให้ตามัวเห็นภาพไม่ชัดได้ 9. ชาปลายมือปลายเท้าอันนี้เป็นโรคของเส้นประสาทเล็กๆตามปลายมือปลายเท้านะครับเป็นหลอดเลือดเล็กๆที่ไปเลี้ยงเส้นประสาทมันพังก็ทำให้ชาปลายมือปลายเท้าได้และสุดท้าย 10. น้ำตาลในเลือดสูงอันนี้ก็แน่นอนครับเพราะเป็นนิยามของเบาหวานก็คือต้องมีน้ำตาลในเลือดสูงอย่างผิดปกติครับปกติน้ำตาลตอนอดอาหารในคนทั่วไปเนี่ยปกติจะน้อยกว่า100ตอนอดอาหาร8 ชั่วโมงนะครับแต่คนที่มีความเสี่ยงของเบาหวานเนี่ยก็จะอยู่ที่มากกว่า100แต่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคือมากกว่าหรือเท่ากับ126คุณหมอยังมีคำแนะนำเกี่ยวกับการตรวจโรคเบาหวานดังนี้ครับอันดับแรกก็คือถ้ามีกรรมพันธุ์ที่มีความเสี่ยงของเบาหวานควรมาตรวจเบาหวานเมื่ออายุมากกว่า35นะครับควรมาตรวจแต่เนิ่นๆเพราะถ้ามีอาการดังนี้แล้วแปลว่าค่อนข้างช้าแล้วดังนั้นสรุปแล้ว10 อาการสัญญาณโรคเบาหวานนี่เป็นยังไงครับจริงและแชร์ต่อได้ครับดังนั้นการหมั่นสังเกตสุขภาพในตัวเราเองจะช่วยให้เรารู้ทันป้องกันโรคภัยได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์